คุณป่าวิทย์ด้วยนะฮะนำทัพพลังเสียงมาร่วมชิดกันนะส่งความสุขให้เป็นสุดท้ายนะครับท้ายนะครับจังหวัดไทยกันสักหน่อยครับเอาเสียงไหนอย่ามาดูยกมือหน่อยนั่นไง